สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิทซีพีนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคนิ่งนะครับผมโดยวันนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครนะครับผมคานิกิ1 ปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเราเนี่ยบอกก่อนเราวางแผนว่าแค่เราจะเอาแค่กันหลุมดำนะครับแต่ว่ามันลูดซ้ายลูดกลางนะครับแล้วก็กว่าจะได้กันหลุมดำก็คือรองสุดท้ายนะครับผมสุดยอดไปเลยจะ 3S อยู่แล้วนะครับจริงๆเราไม่ได้หวังจะ 3S ตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยต้องบอกตามตัวว่าตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคลุมเครือกับโทกะแสงแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเฟรมวิงนะครับผมคือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้คำว่าจะมีงานก็ได้หรือจะตกงานก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการอ่านสกิลก่อนนะครับผมเริ่มที่ลูกบอลนะครับก็คือเมื่อตัวคาเนกิเนี่ยได้รับดาเมจนะครับหรือสร้างดาเมจเนี่ยจะทำให้คาเนกิเนี่ยสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 1.8% นะครับสูงสุดก็คือ 9% นะครับผมระหว่างเมื่อตัวละครฝ่ายศัตรูเนี่ยถ้าพลังชีวิตต่ำกว่า 50%เป็นครั้งแรกนะครับจะทำให้ค่าความสามารถทั้งหมดของเป้าหมายนะครับลดลง 3% นะครับแล้วก็เลเวลสกิลลดลงด้วยนะครับผมก็คือถ้าอีกฝ่ายเลือดน้อยต่ำกว่า 50เป็นครั้งแรกเนี่ยสำหรับทุกแต่ละตัวเนาะก็จะโดนลด all stat นะครับ 3% แล้วก็ลดเลเวลสกิลด้วยนะครับผมส่วนการกดการ์ดนะครับการกดการ์ดนะครับก็คือตัวของอ่าคานิกิเนี่ยก็คือทำดาเมจ 480%เนาะอันนี้อัพไม่สุดนะครับขั้นหนึ่งน่าจะ 520 หรือเปล่านะครับผมใส่เป้าหมาย1ตัวนะครับทะลุผ่านขั้นยอดนะทะลุผ่านขั้นยอดก็นะครับเป็นการเจาะเกาะเพิ่ม 20% นะครับแล้วก็ไม่สนอัตราบล็อกนะครับแล้วก็เมื่อสร้างดาเมจเนี่ยจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมของ30%นะครับผมก็คือดาเมจที่ทำได้เพิ่มอีก 30%นะครับเป็นดาเมจ additional เนาะไม่ใช่ดาเมจเอาไปบวกก้อนเดียวนะครับต่อไปเอฟเฟกต์ศูนย์ดาวนะครับศูนย์ดาวก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยหากบนสนามเราทั้งหมดเป็นอันเทคุนะครับจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้รับพลังตีบวกนะครับถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นพลังแห่งการให้แทนนะครับซึ่งพลังแห่งการตีบวกเนี่ยก็คือเพิ่มเบสสเตตให้อันเทเนาะ 16% นะครับแล้วก็ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันเพิ่มขึ้น 15% นะครับแล้วเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราเนี่ยจะฟื้นฟู HP ก็คือมีฮิลนั่นแหละนะครับ 12% ก็คือทีมเนี่ยจะค่อนข้างอึดมากนะครับถ้าเล่นกับอันเทคุเนาะแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่ใช่อันเทเขาว่ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่ใช่อันเทนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นพลังการให้นะครับคือ HP ของตัวเองทุกๆ 10% เนี่ยจะทำให้การโจมตีของตัวคานิกิเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% นะครับแล้วก็เมื่อสร้างดาเมจเพิ่มเติมเนี่ยตามจำนวนการโจมตีนะครับของตัวเอง 80% นะครับผมจะทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายเอฟเฟกของตัวละครที่กำหนดมอบให้ทั้งหมดนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยนะตัวมันเองเนี่ยจะกลายเป็นอาโอกิรินะครับถ้าทั้งบนฟิลทั้งหมดเป็นอันเดคุตัวมันจะเป็นอันเดคุแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่ใช่อันเดคุตัวมันจะกลายเป็นอาโอกิรินะครับแต่ถ้ากรณีเราเล่นกับฮิเดะนะครับฮิเดะเนี่ยมันก็จะถือว่าตัวของคาริกิเนี่ยเป็นอันเทไม่ใช่สิต้องบอกว่าถ้าบนสนามเรามี2ตัวเป็นตัวอันเทถูกไหมทีในฮิเดะมันจะแปลงร่างเป็นอันเทอยู่แล้วทำให้ทุกตัวบนสนามเนี่ยมันเป็นอันเทคานิกิก็จะกลายเป็นอันเทนะครับผมประมาณนี้เนาะแมคานิกการทำงานนะครับแต่ถ้าเล่นกับ RO ก็จะเป็นเน้นการทำดาเมจนะครับอันเทก็จะเน้นซัพพอร์ตเพื่อนนะครับผมต่อไปเอฟเฟกต์1 ดาวนะครับเมื่อสิ้นสุดรอบของเรานะครับจะสร้างการโจมตีแก่ศัตรูที่ HP ต่ำสุดนะครับ210%นะครับของดาเมจประเภทเจาะนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมหลังจากโจมตีเนี่ยหากพลังชีวิตของเป้าหมายที่โดนเนี่ยต่ำกว่า 60% นะครับหรือตายเลยก็คือขอแค่ต่ำกว่า 60% หลังจากที่โดนคานิกิใช้แพสซีฟเนาะจะกระจายดาเมจให้ศัตรูทั้งหมด 320% นะครับโดยดาเมจเจาะที่ตีไปเนี่ยก็คือมองข้ามการป้องกันนะครับส่วนถ้าต่ำกว่า 60% แล้วกระจายเนี่ยอาจจะเป็นดาเมจที่ไม่สนการแบ่งรับก็คือพวกช่วยเพื่อนลดดาเมจเนาะหรือแล้วก็มองข้ามโล่ด้วยแล้วก็ไม่สนเอฟเฟกต์ลดดาเมจด้วยนะครับผมก็คือไอเนี้ยคือข้อดีของคานิกิเลยคือแพสซีฟมันเนี่ยที่มันแรงนะครับต่อไปเอฟเฟกต์3 ดาวนะครับจบแล้วเอฟเฟกต์3 ดาวเนาะเมื่อตัวคานิกิเนี่ยมีพลังตีบวกก็คือเป็นอันเทเนาะจะทำให้อ่าเมื่อตัวคานิกิเนี่ยโจมตีนะครับ Active Skill เนี่ยจะสร้างดาเมจตาม HP สูงสุดเพิ่มเติม 8% ก็คือมีดาเมจเพิ่มให้อีกนิดหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าตัวเองเป็น RO นะครับถ้าตัวเองเป็น RO จะทำให้เมื่อตัวคาเนกิเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับการโจมตีของคาเนกิเนี่ยจะเพิ่มเป็น 2% นะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้สกิลแอคทีฟนะครับเป้าหมายมีพลังชีวิตปัจจุบันต่ำกว่าตัวของคาเนกินะครับจะทำให้ลด all stat ด้วย 5% นะครับก็คือ RO จะเน้นแรงแบบแรงเลยส่วนอันเทเนี่ยจะเน้นแบบการยืนซัพพอร์ตเพื่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโทกะแสงไม่มาเนี่ยตัวมันก็คือตำแหน่งดาเมจหลักเนาะ
แต่พอโทกะแสงมาเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนที่จะแบบอ่าถามหรือสงสัยเนาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าตัวมันเนี่ยเก่งกว่าโทกะแสงไหมนะครับผมถ้าให้ผมเทียบเนาะผมมองว่าถ้าแบบ1-1ชนกันเนี่ยตัวมันเก่งกว่าโทกะแสงนะครับแต่ถ้ามีทีมด้วยเนี่ยซึ่งเกมนี้เราเล่นเป็นทีมเนาะโทกะแสงจะเก่งกว่านะครับสำหรับในความคิดส่วนตัวของผมนะแล้วก็แน่นอนครับการปลดพลังที่สำคัญเลยก็คือการหลุมดำครับต้องไม่มีการหลุมดำก็คือไร้ความหมายครับไม่ว่าจะยังไงก็สู้โทกะแสงไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้ามีการหลุมดำแล้ว1-1เนี่ยเก่งกว่าโทกะแสงนะครับแต่ถ้าอยู่ในรูปแบบของการเล่นเป็นทีมนะครับผมให้โทกะแสงเก่งกว่านะฮะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรีขอบเขตแล้วก็ออฟขอบเขตตันแล้วนะครับเซลล์แล้วก็ใส่เป็นเซลล์โจมตีหมดเลยนะครับผมช่วยเหลือแล้วตันแล้วนะครับแล้วก็ศักยภาพเราใส่เป็นปกติก็คือลุง9เม็ดเนาะเป็นสายซัพพอร์ตนะครับสายยืนนะครับไม่ได้เอามาทำเป็นดาเมจหลักสักเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตีกระต่ายนะครับโดยตอนนี้เนี่ยกระต่ายมัน5เทิร์นแล้วนะครับผมโดยทีมที่ผมใช้เนี่ยสามารถไปใช้ทำแต้มกันได้ก็คือเป็นทีมRO นะครับก็คือ2อายาโตะคานิกิแล้วก็ฮิเดะนะครับข้างหลังก็เป็นตัวซัพพอร์ตเนาะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นก็เหมือนที่เคยบอกไปก็พยายามใช้อายาโตะแสงในเทิร์นเลขคี่ครับก็คือ1-3-5นะครับหรืออาจจะเป็น1-3-4ก็ได้นะครับเพื่อที่ทาน5เนี่ยเราจะได้อัดดาเมจล้วนๆนะครับขึ้นอยู่กับการ์ดเนาะก็เปิดมาถึงแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คืออายาโตะนะครับแล้วก็ฮิเดะนะครับแล้วก็คาเนกินะครับโอเคถ้าอันนี้อายาโตะเป็นขั้น2เราก็ใช้ไปเนาะเพราะมันจะอัพเป็นขั้น3แต่การ์ดเทิร์นหน้านี่ไม่สวยฮิเดะไม่ขึ้นบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวคาเนกิเนี่ยดาเมจยังแรงอยู่นะครับไม่ว่าจะเอาไปเล่นใน PVP หรือว่าตีบอสนะครับดาเมจยังแรงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันกับโทกะแล้วในรูปแบบของการเล่นเป็นทีมเนี่ยโทกะแสงครับดีกว่าเยอะกว่าแบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็การที่โทกะแสงเนี่ยได้บัฟมาใหม่บัฟมาเพิ่มนะครับมันทำให้โทกะเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้นนะครับโอเคฮิเดะมาพอดีเหมือนเดิมนะครับเราก็จะใช้เป็นคานิกินะครับแล้วก็เป็นของอายาโตะมืดครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นเมน RO เนี่ยไม่แนะนำให้เปิดคานิกิเนาะใช่แล้วถ้าเป็นเมน RO แล้วก็ไม่ได้เล่นอันนี้เลยไม่แนะนำให้เปิดคานิกิเพราะว่าตำแหน่งของคานิกิเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของพัทละเขียวจะมาในอนาคตแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาเร็วหรือมาช้านะครับแต่ว่าอนาคตอันใกล้ก็จะมีเอโตะเนาะเอโตะฉลองครบ3 ล้านดาวน์โหลดก็จะมาเหมือนกันนะครับผมมองว่าตัวพวกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวใหม่เนาะ CP มันเยอะกว่านะครับภาษีมันก็ดีกว่าในระดับหนึ่งถ้าถามผมนะนี้เราจะยังไม่ใช้เทิร์นเจาะเกาะใช้เจาะเกาะเทิร์นหน้าแรงมากนะถึงจะเป็นวอดกระต่ายก็เถอะเนี่ยดาเมจค่อนข้างที่จะใช้คำว่าจัดจ้านมากการคานิกิไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ใช่เรื่องดีโอเคประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นคานิกิไม่เป็นอะไรมากครับเอามายืนใช้แพสซีฟก็ได้นะครับสำหรับใครเล่นอันเทเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองเทสกับเดนิวใช้ให้ดูแล้วกันเพราะว่าเขาก็เป็นเมน RO ข้อค่อนข้างสูงเราจะเทสให้ดู2ทีมนะครับก็คือทีมเมตาเนาะก็คือโอกาสแสงนั่นแหละแล้วเราก็จะเอาคานิกิโอกาสแสงแล้วมาดูว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
การ์ดไม่สวยเลยโอเคยังดีคาเนกิมา2 ใบうるせえなうるせえなうるせえな開けとけ開けとけ9 ล้านうるせえなเยอะอยู่นะครับนี่คือการ์ดเราไม่ค่อยขึ้นด้วยนะถ้าการ์ดคาเนกิขึ้นก็คือ10 ล้านได้นะครับผมแบบสบายๆเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องดาเมจเนี่ยหายห่วงนะครับผมอันนี้เป็นทีมตีบล็อกกระต่ายเนาะต่อไปเราจะมาลองเทสกับดีองชายนะครับผมก็อันนี้เป็นทีมของคานิกินะครับเราถอดตัวซับของปีใหม่ออกเนาะเพื่อให้ปีใหม่เนี่ยเป็นการ์ดขั้น 1นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอันนี้ข้อนึงเป็นข้อดีของการใช้คานิกิแทนโทกะแสงก็คือตัวโทกะปีใหม่เนี่ยพลังโจมตีมันเยอะมันค่อนข้างเยอะกว่าตัวคานิกิครับเพราะฉะนั้นมันจะได้อัพแรงการ์ดจากฮินามินะครับแต่ถ้าใช้โทกะเนี่ยส่วนใหญ่โทกะมันจะได้เนาะเพราะโทกะเนี่ย CP มันค่อนข้างสูงนะครับพลังโจมตีมันก็เลยสูงกว่าตัวของปีใหม่นะครับผมประมาณนี้มาลองกันเราจะกดเหมือนกันก็คือเราจะกดตัวโทกะ2 ใบนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะเราจะรีสักรอบหนึ่งถ้าการไม่ขึ้นนะครับเราจะกดโทกะฟ้าแค่2 ใบแล้วก็คานิกิใบ 1นะครับผมโอเคโทกะฟ้าขึ้นด้วยคานิกิอัพการ์ดด้วยมาดาเมจ2.6 ล้านนะครับเปิดเทิร์นเราโดนตี170,000นะครับ2.6 ล้านกับ170,000เราไม่ต้องเล็งเนาะตีโม่ไปเลย3.2 ล้าน3.9 สังเกตว่าทีมนี้เนี่ยดาเมจก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันค่อนข้างแรงมากนะครับถ้าการ์ดโทกะขึ้นนี่คือแทบจะกวาดสนามได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคนที่เขาเป็นเมนอันเทด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยว่าคานิกินี่มีปัญหาแน่นอนตีเข้าน้อยมากนะครับดาเมจมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเจออันเทด้วยกันเนาะกลับกันแล้วการที่เรามีโทกะแสงนะครับนี่เราจะเปรียบเทียบโทกะแสงเนาะโทกะแสงเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นกว่านะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายกว่าพอสมควรเลยนะครับผมเขาเรียกว่ายืนเฉยๆเพื่อเอาแพสซีฟก็พอแล้วนะครับถ้าเราใช้โทกะตัวกะแสงเนี่ยดาเมจเราน่าจะแรงขึ้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะแรงขึ้นแต่ว่าการที่เราโดนดาเมจก็โดนแรงขึ้นเหมือนกันนะครับโอเคการขึ้นเหมือนกันแต่สังเกตว่าเราจะตีแรงกว่านะครับแต่ว่าเราขนาดเดียวกันเราก็โดนดาเมจแรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้เราต้องรอคานิกิตีเสร็จจบเทิร์นนะครับเพื่อที่จะกวาดสนามแต่พอเราไม่ได้ใช้คานิกิเนี่ยเราสังเกตเห็นไหมว่ามันแทบจะหายหมดเลยนะครับแล้วก็มันเคลียร์ฟิลได้เร็วกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครเน้นเรื่องของดาเมจนะครับแล้วก็ CP เนาะเอางี้กันใครที่เป็น ID บ้านกลางเนี่ยถึงโตเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้ระหว่างคาเนกิกับโทกะนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นบ้านเล็กเนี่ยผมแนะนำให้เลือกของโทกะดีกว่าเพราะว่า CP มันเยอะกว่านะครับต่อให้เราเล่นอันเทคูก็จริงเนี่ยแต่ถ้าเราห่างกับอีกฝ่ายเยอะเกินไปนะครับมันก็โอกาสสวนมันก็น้อยลงนะครับแต่ถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะมันก็จะเยอะมากนะครับสำหรับอันเทคูในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเจออันเทด้วยกันเองนะครับแต่ว่าเราจะใช้ตี้นี้นะครับก็คือเราจะเอาเฟรมวิงออกนะครับผมแล้วเรามาดูดาเมจกันว่าตัวมันเนี่ยถ้าไม่มีเฟรมวิงแล้วดาเมจจะหายเยอะไหมนะครับผมอันนี้เป็นทีมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมไม่ใช่ทีมที่ CP สูงที่สุดหรอกแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าดาเมจของคานิกิที่ปิดเทิร์นเนี่ยมันช่วยให้ทีมของอันเทปัจจุบันเนี่ยดาเมจมันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับเป็นเคสที่โทกะปิดหินดำด้วยนะครับผมมาดูกันว่าเราจะสวนตัวเองได้ไหมหรือเราจะโดนตัวเองสวนเราเล็งโทกะเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยดาเมจก็ค่อนข้างแรงเห็นไหมครับคือแทบไม่ต่างจากการมีเฟรมวิงเลยนะครับผมแล้วก็มีการตีปิดเทิร์นอีกนะครับซึ่งดาเมจเนี่ยมันเหลือมากล้นมากนะครับสำหรับทีมนี้แล้วโทกะเองก็ยิงแรงเห็นไหมครับล้านแปดเลยครับคือเขาเรียกว่าถ้าไม่ได้รีบร้อนหรือแบบจะต้องไม่ใช่สายสะสมเนาะก็รอคานิกิตัวหน้าก็ได้นะครับอันนี้สปอยเนาะก็คือตัวของแสงมืดนะครับแสงมืดตัวต่อไปนะครับตามที่แชทโมโจได้ปล่อยออกมาก็คือจะเป็นตัวของคานิกินะครับคานิกิในช่วงจบซีซั่น2ซึ่งตัวมันเนี่ยสกิลแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสามารถแทนคานิกิ1 ปีได้คือเป็นตี้นี้เลยนะครับก็คือแทนคานิกิ1 ปีได้หรือไม่ก็แทนฮินามิได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันแทนตัวไหนแล้วได้ผลดีกว่ากันนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต้องเป็นแทนคานิกินะครับเพราะว่าตัวของฮินามิเนี่ยมันซับเพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับแต่คานิกิเนี่ยก็ค่อนข้างดีตรงที่เรื่องของเมื่อเข้าเทิร์นเขาฮิวให้แล้วการฮิวของคานิกิค่อนข้างแรง 2% เลยนะครับทีมสังเกตว่าทีมค่อนข้างอึดครับต่อให้ไม่มีเฟรมวิงเนาะก็ทีมก็อึดดาเมจก็คือจัดจ้านนะเพราะว่าดาเมจเรามีตัวของคานิกิช่วยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีการหลุมดำเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากเฟรมวิงเลยแต่กลายเป็นว่าเฟรมวิงมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันกดการ์ดไม่ได้เนาะเราใส่ตัวคานิกิมาเพื่อให้เราสามารถกดการ์ดช่วยโทกะปีใหม่ได้นะครับกรณีที่แบบโทกะแสงโดนหลุมดำนะครับผมแต่ส่วนคานิกิตัวหน้านี่ก็คือเก่งครับจากที่อ่านสกิลเป็นธาตุใหม่ด้วยนะครับเป็นแสงมืดธาตุใหม่นะครับมาอันนี้เรามาเจอเมนูก่อนเรามาดูกันว่าเราจะวันช็อตอุตะได้ไหมนะครับเนี่ยพลังของทีมอันเทตอนนี้คือแบบมันเวอร์มากครับผมบอกตามตรงว่ามันเวอร์มากทั้งในเรื่องของดาเมจทั้งในเรื่องของความอึดคือพี่แกไปสุดทุกทางนะครับคือทีมไม่มีองค์กรของวิวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะครับแต่ว่าก็คือยืนไม่ไหวเลยนะครับผมแต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรใครที่อยากจะต่อต้านก็เรียกว่าต้องรออนิเมะภาครีแล้วกันนะครับสำหรับ CCG แล้วก็ไม่มีองค์กรนะครับ CCG ไม่มีองค์กรก็ภาคอนิเมะภาครีจะเข้าแล้วเนาะอันนี้คือทางเกมเขาซื้อลิขสิทธิ์แล้วนะครับผมเนาะทางเควินแชทโมโจได้บอกมาก็คือซื้อภาครีแล้วก็มีตัวคานิกิธาตุใหม่ที่กำลังจะมาด้วยนะครับผมก็เกมอยู่ยาวน่าจะอีกสักพักหนึ่งครับเพราะว่าคนที่ผู้เล่นที่เติมเนาะค่อนข้างที่จะเติมหนักนะครับไอคนไม่เติมก็เรื่องของเขาแต่ว่าคนที่เติมก็คือเติมค่อนข้างหนักนะเพราะฉะนั้นมันก็สมดุลกันประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญเนาะทีมนี้เนี่ยมันมีการหลุมดำ3 ตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการหลุมดำสักเท่าไหร่นะครับผมเราสามารถปิดตัวดาเมจเขาได้ง่ายๆเลยเรียบร้อยไหลโทกะแสงปรับมาใหม่นี่เขาเรียกว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับเก่งแบบเยอะมากจริงๆแล้วเนี่ยก่อนบัฟเนี่ยผมให้ตัวมันเนี่ยแพ้คานิกิแต่ถ้าหลังจากที่มันบัฟมาแล้วผมให้ตัวมันเก่งกว่าคานิกิในกรณีที่1-1กันเทียบกันเป็นตัว1 ต่อ 1เนี่ยผมให้ตัวมันเก่งกว่าคานิกินะครับเพราะว่ามันบัฟมาค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยแหละทั้งการที่ดีบัฟเราไม่สามารถลบได้แล้วนะครับไอ้ดีบัฟตีย้อนกลับเนาะก่อนหน้านี้เราอัดคลิปไปก็คือดีบัฟตีสวนมันสามารถลบได้นะครับถ้าโดนตัวที่มีลบดีบัฟเนาะแต่ว่าตอนนี้ดีบัฟมันเป็นสีเทานะครับมันแปลงเป็นตัวเลยเนี่ยย้อนกลับเมื่อกี้จะเห็นคำว่าย้อนกลับอีกฝ่ายตีมาเราก็จะตีย้อนค่อนข้างที่จะเก่งแล้วนะครับแล้วก็การที่จะบัฟให้เพื่อนตีแรงขึ้นอีกนะครับผมครับโฟกัสแสงเนาะก็นี่แหละอันนี้ผมมองว่าเป็นทีมอันเทที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะใช้เฟรมวิงหรืออะไรก็แล้วแต่บอกเลยว่าถ้าใครที่บ้านโตในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ก็สามารถทำทีมนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำคาเนกิตัวนี้นะครับ ก็แนะนำว่าอยากจริง ๆ แล้วนะใครที่เป็นและถ้าเป็นเมนอันเทนะอยากให้หาจนได้เปิดกันหลุมดำนะครับ เพราะว่าถ้าอนาคตเราต้องใช้เนาะหรือมีเซลล์ประจำตัวมา แล้วถ้าเราไม่มีกันหลุมดำเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่คิดจะทำเลยก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าใครคิดจะทำแบบเอาไว้ใช้งานเผื่อเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็แนะนำหากันหลุมดำครับเหมือนฮิเดะก็คือได้กันหลุมดำก็พอครับ さっさと諦め ไม่ た ต้อง い ไปปั้นสุดก็ได้นะครับสำหรับตัวของคานิกิตัวนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน ก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะส่วนคลิปหน้าเนี่ยอาจจะทำเปรียบเทียบทีมให้นะครับสำหรับทีมมันเทคุเนาะเพราะว่าตอนนี้ช่องในการเล่นเนี่ยทีมในการเล่นมันค่อนข้างเยอะนะครับ คือเรามีฟิกตายตัวอยู่3ตัวเนาะก็คือ3ตัวนี้นะครับนี่3ตัวนี้ แต่ว่าเราสามารถเลือกเล่นเนี่ยได้อีกเพิ่มอีก4ตัวนะครับก็คือโทกะแฟร์โทกะคาเนกิแล้วก็ฮิเดะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึงก็คือเฟรมวิกนะครับ 霧 เดี๋ยว 島10日ですけど ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวจะทำคลิปเปรียบเทียบดาเมจเปรียบเทียบที่โดนที่ได้แล้วก็แพสซีฟต่างๆให้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมคิมมิลาไปก่อนครับสวัสดีครับ